ครับกลับมาพบกันนะครับกับเอ็มนิโตะนะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับรถกระบะตู้ทึบนะครับวิ่งงานนะครับต่างจังหวัดก็เจ้าของรถเนี่ยบ่นอุบเลยว่าโดนด่านอีกแล้วเรื่องอะไร เดี๋ยวมาฟังกันครับโดนเรื่องอะไรมาครับพี่เรื่องท่อดังกับควันครับผม ท่อดังกับควันครับผมโดนไปเท่าไหร่โดนรอบหนึ่งก็1,000-2,000นะครับโอ้โหแล้วมันคุ้มไหมเนี่ยรอบละ1,000-2,000เนี่ยไม่คุ้มเลยพี่ใช่ไหมใช่ครับบอกทนไม่ไหวแล้วยอมเสียตังค์อีกหน่อยใส่ดีกว่านะครับก็เลยมาเพิ่มตัวนี้ครับแคทยูโรโฟนะครับตัวนี้กรองกลิ่นแล้วก็กรองควันด้วยเสียงลดลงด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าเขาก็เพิ่มเติมไปนิดนึงใส่ปลายท่อคู่เข้าไปนะครับก็งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ